แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจจะทำให้วิดีโอนี้เนี่ยเป็นแนวรีวิวเกมที่ผมเล่นจบไปแต่หลังจากที่ผมไปศึกษาดูจากช่องต่างๆว่าเขาทำรีวิวกันยังไงเนี่ยผมก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะเหมาะทำอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่แล้วจะให้ผมไปทำเป็นแนวสปอยหรืออธิบายเรื่องเกมทั้งหมดเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่แนวทางของผมด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยสรุปกับตัวเองออกมาว่าเราจะทำในแบบที่ถ้าเกิดว่าผมเล่นเกมจบแล้วมีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้ผมก็ว่าจะตอบแบบนั้นนั่นแหละเอาล่ะแล้ววันนี้เราก็จะพบกับเกม Persona 5 Tactica และคุณอยู่กับผมเมกกังเกริ่นหน่อยแล้วกันว่าเกม Persona 5 Tactica เนี่ยเป็นเกมที่พอผมเห็นเทรลเลอร์แล้วผมก็ตัดสินใจเลยนะว่าจะซื้อมาเล่นเพราะว่าผมชอบอาร์ตสไตล์แบบ SD แล้วก็เกมนี้เป็นเกมแนวเทิร์นเบสด้วยถึงแม้ว่าตอนนั้นผมจะไม่รู้จักตัวละครจากภาค5เลยสักตัวนอกจากโจ๊กเกอร์ก็เถอะแล้วก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ขายในประเทศไทยเพราะว่าเหตุผลบางอย่างเขาเดากันว่าน่าจะเป็นที่ตัวละครตัวหนึ่งที่มันรูปลักษณ์เหมือนพระพุทธเจ้าแต่ว่าก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเราจะสามารถเล่นได้ในเกมพาร์ทอยู่แต่ว่าไม่มี DLC นะเอาล่ะมาพูดถึงไทม์ไลน์ของภาคนี้กันดีกว่าสำหรับภาคแทติก้าเนี่ยจะเป็นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นก่อนที่พวกปีศาจไปเรียนจบไม่นานหรือก็คือเนื้อเรื่องหลังจากที่เราจบพาร์ทสุดท้ายในภาคหลักไปแล้วและในเกมก็ยังมีการพูดถึงแผนไปเที่ยวทะเลกันหลังเรียนจบซึ่งก็เป็นการเกริ่นถึงภาคไซเกอร์ด้วยเช่นกันทำให้เราอนุมานได้ว่าภาคแทติก้าเนี่ยอยู่ระหว่างภาคหลักกับภาคไซเกอร์ซึ่งมันก็ไม่ได้ขัดไทม์ไลน์กันแล้วภาคนี้เนี่ยมันก็ยังมี DLC ของมันเองด้วยซึ่ง DLC เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ช่วงก่อนจะจบคาสิโนพาเลทในภาคหลักซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทีแล้วกันนะเอาล่ะสำหรับใครที่สงสัยว่าถ้าเกิดไม่เคยเล่นภาคหลักมาก่อนเนี่ยจะงงไหมก็ตอบเลยว่าไม่น่างงเพราะว่าถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีการเกริ่นแนะนำตัวละครให้แต่ในเกมเนี่ยก็จะมีเมโมให้เราอ่านข้อมูลของตัวละครที่ถูกพูดถึงในภาคนี้ได้อย่างเช่นโซจิโร่หรืออีวาอิที่ไม่ได้ปรากฏตัวในภาคนี้แต่ก็ถูกกล่าวถึงซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้จักตัวละครได้แต่คุณอาจจะไม่ได้รับอรรถรสเท่ากับคนที่เคยเล่นภาคหลักมาแล้วแต่ว่าไม่งงแน่นอนเชื่อผมดิถ้าเกิดให้พูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้แบบไม่สปอยเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเทรลเลอร์ของเกมที่เขาบอกว่ากลุ่ม Phantom Thief นั้นได้พบกับเหตุการณ์ปริศนาบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องไปติดอยู่ใน Kingdom แล้วก็ทำให้พวกเขาได้พบกับสาวปริศนาที่ชื่อเอลินะพวกเขาก็ต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับรูลเลอร์ผู้ปกครอง Kingdom และหาทางกลับบ้านไปพร้อมๆกันด้วยนอกจากนี้เนี่ยในตอนเปิดเกมมาเราก็จะพบกับข่าวการหายตัวไปของนักการเมืองไฟแรงโทชิโร่คาสึคาเบะซึ่งเขาเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักของภาคนี้และเราจะได้พบว่าเขาเองก็ถูกจับมาใน Kingdom ด้วยและดูเหมือนว่าเขาจะมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นอะไรนั้นก็ขอแนะนำให้ไปเล่นเองดีกว่านะครับ99 บาทเกมพาร์ทครับเกมเพลย์ของภาคนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นแนว Tactical Turn Based แต่ว่ามันก็ยังสามารถดึงระบบของ Persona 5 ออกมาได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ One More Battle Pass Follow Up ก็มีและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ All Out Attack หรือที่ภาคนี้เรียกว่า Triple Treat ที่จะเป็นการทำดาเมจใส่ตัวละครทุกตัวในพื้นที่สามเหลี่ยมซึ่งทำให้เกมนี้เล่นสนุกขึ้นอย่างน้อยก็สำหรับผมนะเพราะว่าเวลาที่เราจะใช้งานท่านี้เนี่ยเราจะต้องทำให้ศัตรู1ตัวดาวก่อนแล้วให้ปาร์ตี้ของเราไปยืนตีกรอบสามเหลี่ยมเพื่อทำดาเมจทำให้เวลาใช้เนี่ยแล้วเราอยากให้มันโดนหลายๆตัวเราก็อาจจะต้องมีการวางแผนเดินไปเดินมาอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นั่นแหละนะในเกมนี้เนี่ยจะไม่มีระบบสเตตแบบสเต็งหรืออะไรพวกนั้นเหมือนในภาคหลักแต่จะมีการอัปเกรดตัวละครผ่านทางสกิลชาร์ตทำให้ตัวละครของเรานั้นสามารถโจมตีได้แรงขึ้นเคลื่อนที่ได้มากขึ้นมีท่าใหม่ๆและรวมไปถึงท่าไม้ตายประจำตัวของแต่ละคนด้วยถึงแม้ว่าจะไม่มีการแพ้ธาตุชนะธาตุแต่ก็ยังมีการติดสถานะได้อยู่อย่างเช่นการใช้ท่าไฟก็จะทำให้ติดสถานะเบิร์นใช้ท่าเคิร์ดก็จะติดสถานะเดธแพร์ซึ่งการทำพวกนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการใช้ท่าของเพอร์โซนารวมถึงอาวุธที่เราอัปเกรดขึ้นมาในด่านหลังๆด้วยและในภาคนี้เนี่ยจะมีระบบซับเพอร์โซนาที่เราสามารถใส่เพอร์โซนาให้กับคนอื่นในปาร์ตี้ได้1ตัวเพื่อเพิ่มสเตตและก็ความสามารถต่างๆส่วนการผสมเพอร์โซนาในภาคนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับภาคหลักก็คือคุณจะไม่สามารถผสมเพอร์โซนาที่เกินเลเวลของตัวเองได้แต่ว่าเลเวลของภาคนี้เนี่ยจะคิดรวมเป็นเลเวลของกลุ่มทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งเก็บเลเวลทีละตัวให้เสียเวลา
เอาล่ะดูมาตั้ง5 นาทีแล้วขอเชิญพบกับสิ่งน่าสนใจสักครู่แล้วกันในส่วนของ DLC ของภาคนี้ชื่อว่า Repent Your Heart จะเป็นเรื่องเสริมที่แยกออกมาจากเนื้อเรื่องหลักไปเลย โดยเราจะมีตัวละครแค่3 คนให้เล่นในโหมดนี้ก็คือตัวเอกโจ๊กเกอร์คาซึมิและก็อาเกจิแล้วก็ใช่ครับอย่างที่บอกไปว่าเนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนจบคาสิโนพาเลทนะก็ว่าอย่างที่คุณเห็นถ้าใครได้ภาคหลักมาก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องสั้นๆของ DLC นี้ก็คือทั้ง3 คนไปพบกราฟฟิตี้ที่ตรอกแห่งหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงใครบางคนขอความช่วยเหลือจากกลุ่ม Phantom Thief ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะถูกวาร์ปไปอีกโลกหนึ่งแล้วก็ต้องต่อสู้กับกูนิก้าเจ้าของโลกแห่งจิตใจแห่งนี้พร้อมกับเจอรี่นกชมพูปริศนาและพวกเขาจะได้พบกับลูกะเด็กสาวในชุดหนูที่ต้องการให้พวกเขาช่วยรวบรวมผลงานศิลปะของกูนิก้าเพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้สำหรับเกมเพลย์ที่เพิ่มเข้ามาใน DLC นี้ก็คือระบบสีซึ่งถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บนสีของฝั่งตัวเองก็จะเหมือนว่าตัวละครของเรานั้นอยู่ในโคเวอร์แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บนสีของฝั่งตรงข้ามนอกจากที่ตัวละครของเราจะไม่สามารถโจมตีได้แล้วตัวละครของเรานั้นก็ยังสามารถโดนดาวได้ในการโจมตีครั้งถัดไปด้วยซึ่งก็ทำให้การเล่นนั้นมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะนอกจากที่เราจะต้องทำการโจมตีศัตรูอย่างเดียวแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้การโจมตีถังสีเพื่อเพิ่มพื้นที่กับฝั่งตัวเองแทนและถ้าเกิดว่าใครยังไม่พอใจกับการเล่น DLC เกมก็ยังมีด่าน Challenge Stage อีก5 ด่านให้เราเล่นโดยจะเป็นด่านที่ต้องใช้สมองในการเล่นสักหน่อยก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่พอเล่นจบแล้วก็จะได้รูปนี้มานอกจากนี้เรายังสามารถเอาตัวของอาเกจิกับคาซึมิไปเล่นในเรื่องหลักได้ด้วยเอาล่ะเราพูดถึงตัวของเกมนี้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยในส่วนสุดท้ายของวิดีโอเนี่ยผมก็จะพูดถึงความรู้สึกที่ผมมีกับเกมนี้ละกันคือบอกก่อนว่าผมชอบเกมนี้นะเพราะว่าผมชอบเกมแนวเทิร์นเบสอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าผมชอบแนวอาร์ตของมันด้วยซึ่งมันก็ทำให้เล่นได้เพลินๆดี30 ชั่วโมงจบโดยประมาณนะสำหรับเนื้อเรื่องของภาคเนี้ยมันก็เรียกว่าไงดีเนื่องจากอาร์ตมันเป็นอาร์ตน่ารักแต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ดูมีความหนักระดับหนึ่งแต่ว่านอกจากความหนักแล้วมันก็ยังมีฉากที่แบบเท่ฉากฮาๆก็มีแอนิเมชันก็ทำออกมาได้ดูดีทั้ง 2D แล้วก็ 3D ด้วยแล้วก็เกมมันก็มีความใส่ใจจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตอนที่น้องลาเบนซ่าตีเพอร์โซนาแตกเนี่ยโมเดลของน้องก็จะหัวฟูออกมาในหน้าเมนูด้วยนะระบบของเกมเนี่ยก็ทำออกมาได้เข้าใจง่ายเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งมาลองเล่นเกมแนวเทิร์นเบสเป็นครั้งแรกหรืออาจจะเล่นเป็นอยู่แล้วแต่ว่าไม่เก่งแล้วก็ทริปเปิลทรีทเนี่ยคือจุดที่ผมชอบสุดแล้วเพราะมันได้ความรู้สึกแบบฟินเวลาที่คุณสามารถรวบได้หลายๆตัวในครั้งเดียวพอเข้าใจผมปะและอีกอันหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะก็คือเรื่องของเพลงประกอบซึ่งเพลงในภาคนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยติดหูผมเท่าไหร่Revolution in Your Heart แต่ว่าพอผมฟังเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเพลงมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยคือมันอาจจะไม่ถึงระดับของภาคหลักแต่ว่ามันก็เป็นเพลงที่ดีและในช่วงที่ผมกำลังอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยสตรีมเนี่ยก็มีเปิดให้โหวตในตัวของ Best Soundtrack Award เนี่ยก็จะมีเกม Persona Tactica เนี่ยเป็นนอมินีด้วยก็ถ้าใครชอบก็ไปโหวตกันได้แต่ผมไปโหวตไฮไฟลัสนะเอาล่ะมาพูดถึงเรื่องที่ผมไม่ชอบในเกมนี้กันบ้างดีกว่าหลักๆเลยก็คือเกมเนี่ยมันง่ายเกินไปขนาดว่าผมเล่นความยากระดับยากสุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าเกมมันยากเลยสักครั้งเดียวแล้วบอสไฟท์เนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังตีก้อนเนื้อที่มีเลือดหลักพันหลักหมื่นโดยที่เราทำดาเมจได้แค่หลัก10กับหลัก100เท่านั้นเองซึ่งมันก็เสียเวลามากในการตีบอสสักตัวหนึ่งยิ่งตอนไฟนอลบอสเนี่ยตีเป็นชั่วโมงเลยแม่งเอ้ยแล้วมุมกล้องเนี่ยบางทีมันก็ดูง่าหงุดหงิดนะสมมติว่าผมจะทำทิปเปิลทรีทแต่มันมีกำแพงขวางอยู่หรือว่าอยู่ไกลกันเกินไปเนี่ยมุมกล้องมันก็มองไปไม่เห็นเว้ยแล้วข้อสุดท้ายที่สำคัญมากของ
เกมเนี้ยก็คือราคามันแพงกว่าตัวหลักอีกเชี่ยตอนกดมาไม่ได้ดูเชี่ยแพงชิบหายแล้วเล่นได้แค่30 กว่าชั่วโมงโอ้ย DLC ก็แพงเล่นได้แค่3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเองถ้าเกิดมีโอกาสจะซื้อเกมนี้ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะแนะนำว่าให้มาลดราคาก่อน20-30% 50%หรือรอมาแจกฟรีใน Epic Store แล้วกันโอ้เอาวะแค่นี้แล้วกันผมไปดีกว่าไม่อยากจะพูดต่อแล้วนึกขึ้นได้อย่างหนึ่งคือเกมนี้มันมีเฟรนลี่ไฟล์เว้ยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณไม่ชอบตัวละครอย่างมอร์กาน่าเนี่ยคุณก็สามารถสั่งโจมตีมันได้กู๊ดเกม10 เต็ม 10ครับ